สวัสดีครับสวัสดีกับกุ๊กครัว100 โลเจนแซบครับวันนี้เมนูง่ายๆครับผัดกะเพราพริกหอมใส่ลงไปผัดหมูให้พอสุกนะครับน้ำล้างครกลงไปโอ้ด้วยมันหอยครับมัน2 ช้อนโต๊ะยีดำ1 ช้อนโต๊ะผักกาดเขียว2 ช้อนโต๊ะขาวปรุงรสช้อนโต๊ะผงนัวเพิ่มความนัวด้วยน้ำตาลนิดหน่อยครับปลาใส่ครับใส่เลยครับนี่แหละครับกะเพราหมูครัว100 โลครับรู้เรื่อง